สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอดหรอกนะครับแต่เป็นคุณเองหรือเปล่าที่เลือกจะปิดหูปิดตาเพื่อหลอกตัวเองให้เชื่อในสิ่งที่อยากจะเชื่ออาจเป็นเพราะไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงว่าคนที่คุณยังรักเขาไม่ได้รักคุณอีกแล้วแต่ความจริงก็คือความจริงนะครับปลุกตัวเองให้ตื่นก่อนด้วยสัญญาณที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ว่าเขาไม่เหลือเยื่อใยให้คุณแล้วและถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับในเจ็บกว่านี้มีอีกไหม4สัญญาณปวดใจเขาไม่เหลือเยื่อใยให้คุณแล้วมาเริ่มกันที่ 1. เขาเห็นแก่ตัวมากขึ้นเขาไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักไม่เหมือนคนที่เคยบอกว่ารักคุณอีกแล้วเขาไม่เสียสละเลยไม่คิดอยากจะทำอะไรเพื่อคุณนึกถึงแต่ความสุขและความต้องการของตัวเองกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ไม่น่าเข้าใกล้นะครับ 2. เขาตอกย้ำข้อเสียของคุณต่อให้คุณพยายามทำดีแค่ไหนแต่ในสายตาของเขาคุณก็ยังเป็นคนที่ดีไม่พอเขามองข้ามข้อดีและมองเห็นแต่ข้อเสียของคุณมักจะพูดตอกย้ำให้เจ็บใจทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะครับ 3. เขาไม่อยู่ตอนที่คุณต้องการแม้ในวันที่คุณไม่เหลือใครหรือต้องการให้ใครเข้ามาอยู่ข้างๆมากที่สุดวันที่คุณต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆอยู่คนเดียววันที่คุณไม่สบายเขาก็ยังไม่ว่างมาเจอคุณไม่มีเวลากับไม่ให้เวลามันต่างกันนะครับลองคิดดู 4. เขาเห็นคนอื่นสำคัญกว่าเขาลดระดับความสำคัญของคุณลงและให้คนอื่นมาอยู่ตรงนั้นแทนที่คุณโดยไม่แคร์ความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรจะอยู่หรือว่าจะไปอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับก็อย่างที่บอกทุกครั้งไปว่าคนจะไปรั้งยังไงก็ไม่อยู่หยุดหลอกตัวเองได้แล้วเปิดตาและยอมรับความจริงที่ต้องเจอรู้ตัวได้แล้วนะครับว่าวันนี้เขาไม่มีเยื่อใยให้กับคุณแล้วจริงๆเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.comฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ